ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งน่าตื่นเต้นและเป็นอุทาหรณ์ชั้นยอดครับวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปที่ท่าเรือเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าโชคทรัพย์ทวีท่ามกลางช่วงเวลาที่วิกฤตเศรษฐกิจกำลังบีบคั้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำอาหารนะครับแต่มันคือเรื่องเล่าสอนใจอันทรงพลังว่าด้วยพรสวรรค์ระดับอัจฉริยะที่ถูกมองข้ามและหายนะที่ตามมาติดๆเมื่อความใจดีถูกเหยียบย่ำจนไม่เหลือชิ้นดีพวกเราเคยสงสัยไหมครับว่าราคาที่แท้จริงของการไม่รู้จักบุญคุณเนี่ยมันแพงขนาดไหนเรื่องราวที่เรากำลังจะเจาะลึกกันต่อไปนี้จะสะท้อนภาพชีวิตที่เต็มไปด้วยความระทึกขวัญมันคือการเดินทางที่เผยให้เห็นถึงผลกระทบอันเลวร้ายจากการถูกหักหลังและที่สำคัญที่สุดวินาทีแห่งการตระหนักรู้คุณค่าในตัวเองที่พลิกโฉมโครงสร้างอำนาจของทั้งชุมชนไปตลอดกาลเลยล่ะครับบทที่ 1 จุดประกายความขัดแย้งเอาละเรื่องมันเริ่มขึ้นแบบนี้ครับท่ามกลางวิกฤตน้ำมันโลกที่ทำเอาต้นทุนทุกอย่างพุ่งปรี๊ดเชฟปิยะเจ้าของร้านอาหารเล็กๆริมท่าเรือที่ใช้ฝีมือระดับเทพหล่อเลี้ยงคนในชุมชนมายาวนานถูกสถานการณ์บีบให้ต้องปรับราคาอาหารขึ้นนิดหน่อยเพื่อความอยู่รอดแต่แทนที่ชาวบ้านจะเข้าใจเปล่าเลยครับกลุ่มคนที่คุ้นชินกับการได้ของดีราคาถูกนำโดยผู้หญิงที่ชื่อสีเพนบุกมาพังโต๊ะพังเก้าอี้ขว้างปาจานชามแตกกระจายเกลื่อนพื้นร้านด้วยความโกรธแค้นแล้วรู้ไหมครับว่าเชฟปิยะขอขึ้นราคาไปเท่าไหร่5 บาทฟังไม่ผิดแล้วครับแค่5 บาทท้วนการขึ้นราคาเพียงแค่นี้ทำให้เขาถูกตราหน้าว่าเป็นพ่อค้าหน้าเลือดเป็นปลิงดูดเลือดชุมชนทั้งที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาแทบจะไม่เคยกอบโกยกำไรจากชาวบ้านพวกนี้เลยตัวเลข5 บาทนี่แหละครับที่สะท้อนความตลกร้ายและความใจแคบสุดๆของชุมชนที่เรื่องจะตอบแทนความเสียสละของเขาด้วยความรุนแรงบทที่ 2 ประตูที่ถูกปิดตายทีนี้พอร้านพังยับเยินยุทธเพื่อนสนิทที่คบกันมากว่า20 ปีก็พยายามจะเอาเงินมัดจำ 20,000 บาทมาจ้างเชฟปิยะไปทำอาหารงานวันเกิดพ่อหวังจะใช้เงินซื้อการอภัยแต่ความลับเบื้องหลังก้นครัวที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาคือเชฟปิยะใช้วัตถุดิบระดับซูเปอร์พรีเมียมมาตลอดครับทั้งรังนกชั้นดีราคา800 บาทเป่าฮื้อแอฟริกาใต้กิโลละ 2,000 แถมยังมีกุ้งมังกรตัวเบ้อเริ่มทุกอย่างนี้ถูกเสิร์ฟให้คนในชุมชนในราคาอาหารริมทางเพราะความรักและความผูกพันล้วนๆนี่คือต้นทุนมหาศาลที่เขาแบกรับไว้เงียบๆคนเดียวมาตลอดแล้วเชฟปิยะก็พูดประโยคที่ทะลวงไปถึงกระดูกดำเลยครับว่าอยากกินอาหารระดับภัตตาคารแต่จ่ายราคาอาหารตามสั่งพวกคุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือน้ำเสียงของเขาตอนนั้นคือเย็นชาและเด็ดขาดมากมันคือวินาทีที่เชฟปิยะตาสว่างครับเขาตระหนักได้ว่าพรสวรรค์และความทุ่มเทของเขากำลังถูกโยนทิ้งให้กับคนที่ไม่เคยเห็นค่าสนใจแต่ของถูกๆความเมตตาของเขาหมดโปรโมชั่นแล้วอย่างเป็นทางการครับปังเสียงประตูเหล็กหน้าร้านถูกปิดกระแทกดังสนั่นมันคือการตัดขาดอย่างสมบูรณ์แบบครับเชฟปิยะปฏิเสธทุกข้อเรียกร้องและแสดงให้เห็นชัดเจนว่าจากวินาทีนี้เป็นต้นไปฝีมืออันหาตัวจับยากและวัตถุดิบชั้นเลิศของเขาจะไม่มีวันถูกนำไปปรนเปรอให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของมันอีกต่อไปแล้วบทที่ 3 รสชาติแห่งความเสียใจพอไม่มีเชฟปิยะงานเลี้ยงฉลองครบรอบ80 ปีของพ่อยุทธก็เลยต้องไปแก้ขัดด้วยการจ้างเชฟโจพ่อครัวราคาถูกจากตลาดสดมาแทนและแน่นอนครับความแตกต่างมันชัดเจนจนน่าสยดสยองจากที่เคยได้กินปลาเก๋าสดๆเป็นระดับภัตตาคารหรูงานนี้ทุกคนต้องมาเจอท้องปลาเหม็นคาวที่ล้างไม่สะอาดแถมน้ำซุปก็คาวจัดจนบางเมนูถึงกับเปรี้ยวเสียหายนะมาเยือนทันทีเลยครับเมื่อคุณพยายามจะเอาความมักง่ายราคาถูกมาแทนที่ความเชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับพอคนในงานเริ่มโวยวายเรื่องรสชาติเชฟโจกลับยักไหล่แบบไม่แคร์แล้วตอบกลับไปว่างบแค่นี้จะเอาอาหารระดับโรงแรม5 ดาวหรือไงโอ้โหประโยคนี้แหละครับที่กรีดลึกลงไปกลางใจมันคือช่วงเวลาที่ทุกคนในงานรวมถึงคนทั้งท่าเรือโชคทรัพย์ทวีรู้ซึ้งถึงความผิดพลาดอันร้ายแรงที่ไม่มีวันกลับไปแก้ไขได้พวกเขาเพิ่งตระหนักได้เดี๋ยวนี้เองว่าฝีมือของเชฟปิยะเนี่ยต่อให้มีเงินก็หาใครมาแทนที่ได้จริงๆคือนั้นเองครับท่ามกลางความมืดมิดภาพที่เราเห็นคือกลุ่มคนที่เคยกลางเคยเย่อหยิ่งและพังร้านของเขาบัดนี้ต้องมายืนก้มหน้าด้วยความอับอายและอดสูอยู่หน้าบ้านเชฟปิยะพวกเขายอมบ่างหน้ามาอ้อนวอนขอร้องให้เขากลับไปเปิดเตาอีกครั้งมันเป็นภาพของคนที่ถูกความจริงตอกหน้าจนต้องยอมจำนนแบบราบคาบเลยครับบทที่ 4 กำเนิดยอดเชฟผู้ยิ่งใหญ่
สายไปแล้วแค่3พยางค์สั้นๆแต่อุณหภูมิเยือกแข็งสุดๆครับคำตอบจากปากเชฟปิยะคำนี้ไม่ได้เป็นแค่การปฏิเสธคำขอร้องแต่มันคือค้อนที่ทุบทำลายโครงสร้างอำนาจเดิมของชุมชนทิ้งจนแหลกละเอียดชาวบ้านไม่สามารถอ้างความสัมพันธ์หรือเอาคำว่าส่วนรวมมากดดันเขาได้อีกต่อไปนี้อำนาจการต่อรองทั้งหมดบัดนี้ย้ายมาอยู่ในมือของยอดเชฟผู้นี้เพียงผู้เดียวจากคนที่เคยยอมทุกอย่างตอนนี้เชฟปิยะกลายเป็นผู้คุมเกมแบบเบ็ดเสร็จการขอรับการให้อภัยมีราคาที่ต้องจ่ายสูงลิบลิ่วครับเงื่อนไขใหม่ของเขาแสดงถึงความเด็ดขาดที่ไร้ความปราณีสุดๆราคาสั่งทำอาหารขั้นต่ำซัดไปเลยโต๊ะละ 30,000 บาทใครที่เคยทำลายร้านต้องไปคุกเข่าขอขมาหน้าศาลเจ้าที่และยังต้องเขียนหนังสือสำนึกผิดอย่างเป็นทางการด้วยนี่ไม่ใช่แค่การทำธุรกิจแล้วครับแต่มันคือการทวงคืนศักดิ์ศรีและบังคับให้คนที่เคยล่วงละเมิดเขาต้องชดใช้อย่างสาสม 30,000 บาทต่อโต๊ะลองคิดดูสิครับเมื่อเอาไปเทียบกับเงินแค่5 บาทที่พวกนั้นเคยโวยวายบ้านแตกนี่คือการโต้กลับที่เจ็บปวดและทรงพลังที่สุดการตั้งราคาหฤโหดนี้ไม่ใช่แค่กรองลูกค้านะครับแต่มันคือการตอกย้ำอำนาจเบ็ดเสร็จของเขาเหนือเศรษฐกิจในท้องถิ่นไม่มีใครเน้นนะครับว่าไม่มีใครกล้าปฏิเสธหรือแม้แต่จะปริปากต่อรองกับเขาได้อีกต่อไปตัดภาพมาที่หน้าเตาตอนนี้เปลวไฟสีฟ้าลุกโชนอย่างสง่างามใต้กระทะเหล็กสะท้อนกับดวงตาอันเยือกเย็นและเด็ดขาดของเชฟปิยะบัดนี้อาหารทุกจานไม่ได้เป็นแค่ของกินประทังชีวิตแต่มันถูกยกระดับขึ้นเป็นงานศิลปะชั้นยอดที่เสิร์ฟให้เฉพาะบรรดามหาเศรษฐีและเจ้าสัวเท่านั้นครับถึงจะต้องจ่ายเป็นแสนผู้คนจากทั่วทุกสารทิศก็ยังยอมต่อคิวแข่งแย่งกันเพื่อให้ได้ลิ้มรสฝีมือของเขาจากจุดนั้นอาณาจักรของเขาก็ขยายตัวแบบก้าวกระโดดเลยครับจากเชฟร้านเล็กๆเขาเริ่มรับลูกศิษย์เปิดครัวกลางขนาดมหึมาและก้าวไปถึงขั้นก่อตั้งสมาคมอาหารทะเลขึ้นมาการลงมือสร้างอาณาจักรทั้งหมดนี้พลิกโฉมท่าเรือโชคทรัพย์ทวีที่เคยส่อมซ่อให้กลายเป็นศูนย์กลางอาหารทะเลระดับซุปเปอร์พรีเมียมแห่งใหม่ของภูมิภาคไปเลยและนี่คือบทสรุปของการไต่เต้าสู่อำนาจที่แท้จริงครับถนนแคบๆผุพังริมท่าเรือบัดนี้อัดแน่นไปด้วยรถหรูราคาแพงที่จอดเรียงรายกันเบียดเสียดกลุ่มคนที่เคยหัวเราะเยาะเคยตราหน้าและดูถูกเชฟปิยะในวันนั้นตอนนี้ชีวิตและปากท้องของพวกเขากลับต้องมาผูกติดและพึ่งพาอาณาจักรอาหารที่เชฟปิยะเป็นคนสร้างขึ้นเขาคือยอดเชฟผู้อยู่บนจุดสูงสุดผู้กลุ่มชะตากรรมของท่าเรือแห่งนี้ไว้ในกำมืออย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นคำถามที่พวกเราต้องเก็บไปคิดก็คือใครกันแน่คือผู้กุมอำนาจที่แท้จริงเมื่อความอัจฉริยะปฏิเสธที่จะถูกตีค่าต่ำเกินไปเรื่องราวของเชฟปิยะและชุมชนท่าเรือโชคทรัพย์ทวีนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมากๆถึงผลกระทบของการตระหนักรู้คุณค่าในตัวเองครับและมันพิสูจน์ให้เห็นว่าเปลวไฟแห่งพรสวรรค์จะลุกโชนอย่างเจิดจรัสและทรงพลังที่สุดก็ต่อเมื่อมันได้อยู่ถูกที่และอยู่กับคนที่มองเห็นคุณค่าของมันจริงๆเท่านั้นครับ